ไม่ได้มันเวอร์ไปอ่ะแบบนี้ดีแล้วมั้งถ้าเขาไม่ได้คิดอะไรกับเองไว้แพนแต่เขาเป็นคนอยากเจอเรานะจุดนี้แหละแพนครับแม่ ลงไปดูพ่อหน่อยสิ เกิดอะไรขึ้นกับพ่อเหรอครับฟาดิดาดิดาดาหากมีเงินทองกองเอาไว้ให้ตัวฉันได้จับจ่ายหากมีเงินทองกองเอาไว้ฉันก็พร้อมจะจับจ่ายหากมีสิ่งไหนที่ถูกใจฉันก็พร้อมจะจับจ่ายยังไงได้ ไม่ว่าอะไรอยากเห็นแค่ไหนเงินนั้นก็พร้อมจะบันดาล ต้องการ ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินคนด้วยไม้จะได้มา ทุกอย่างใครก็ต้องการ และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวเดียวเราก็เพลกได้อย่างนั้น ทุกอย่างใครก็ต้องการ แม่ลงมาก็เห็นเป็นอย่างนี้แล้วอะแพนพ่อเขาดีขึ้นแล้วใช่ไหมลูก ไม่รู้เหมือนกันแม่ อ้าวมากินข้าวกัน คุณมาเร็ว ครับป้าแม่พ่อ นี่พ่อทำเองหมดเลยเหรอครับ อือหือ อ่ะแม่ไปนั่งก่อนนะแม่นั่งเลยแม่นั่งเร็วนี่พ่อก็นั่งด้วย พ่อทำกับข้าวทั้งทีเดี๋ยวผมตักข้าวเอง ปล่อยให้เป็นมือวางอันดับหนึ่งในการตักข้าวอย่างผมดีกว่านะครับอ่า เป็นไง น่ากินไหม ขอโทษนะ ที่แย่งหน้าที่คุณ ไม่โกรธนะ พ่อแม่เขาจะโกรธพ่อได้ยังไงนะครับนานๆพ่อจะทำอาหารทันทีหนึ่งมาเดี๋ยวผมตักให้พ่อด้วยพ่อข้าวเยอะเปล่า ไม่เยอะไม่เยอะเอาพอดีพอดี เยอะนะ พอแล้วพอแล้ว โอเคครับนี่ครับพ่องานพ่อทำอาหารทั้งทีผมขอเยอะๆเลยแล้วกัน เอาเลย อ่าเอาแม่ไม่ลองกินฝีมือพ่อดูอ่ะเดี๋ยวผมตักให้ดีกว่า นี่เลยผัดผักบุ้งฝีมือพ่อผมชิมมั่งพ่ออร่อยมากๆเลยอ่ะอร่อยมากเลยแม่แบบนี้แม่ต้องเสียตำแหน่งทำอาหารให้พ่อแล้วนะพ่อทำอาหารอร่อยมากเลยอ่ะ พ่อผมแพงไงครับ พ่อขอโทษนะ ที่ผ่านมา พ่อทำให้แพนกับแม่ต้องลำบาก พ่อ นี่พ่อลำบากอะไรครับพ่อ พวกเราไม่เคยลำบากเพราะพ่อเลยนะครับ
ผมภูมิใจในตัวพ่อมากๆเลยนะครับ และผมก็ดีใจ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อครับ ผมดีใจจริงๆนะครับพ่อ เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห นี่แกจะไปไหนเนี่ย หืม ฉีดน้ำหอมซะหอมฟุ้งเลย ก็ไปหาสาวใช่ไหม ไม่มีสาวที่ไหน ไม่มี นี่แม่ว่าจะต้องมีอะไรแน่ๆเลย จะไปไหนล่ะลูก นี่ไปกับหนูรินหรือเปล่าฮะอ่ะถามไม่ตอบอีกพ่อดูสิ พูดว่าอะไรแล้วห้ามเต็มปากเต็มข้าว แล้วไม่คิดจะมองแผนให้เป็นมากกว่าเพื่อนเหรอลูก ถ้าไม่รักเนี่ย ไม่มีทางที่จะรอคนคนหนึ่งได้เกือบ20 ปีหรอกนะลูก พี่กุลว่าไง คุณลินคะ วันนี้คุณท่านจะแถลงข่าวค่ะ เรื่องอะไรรู้ไหม ไม่มีใครทราบหรอกค่ะ แต่พี่กุลเดานะคะ ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่คุณท่านไปโกงเอเชียนฟู้ดจากคนอื่นนะคะ โอเค สิ่งที่ผมตั้งใจจะบอกคุณ คือสิ่งที่ผมตั้งใจจะบอกคุณเมื่อ20 ปีที่แล้ว ผมชอบคุณครับโอ้เอาไงทีเนี่ยจะบอกเลยดีไหมเนี่ย หรือว่า คุณพักเอาไว้ก่อนนะเอาไงดีอะ ฮัลโหลครับคุณลิน ฉันจะโทรมาบอกนายว่าฉันไปหานายไม่ได้แล้วนะ ครับ ไม่เป็นไรครับ เอาไว้นัดกันใหม่ก็ได้ครับ ขอโทษทีมีเรื่องด่วนนิดหน่อย เรื่องอะไรเหรอครับ เห็นว่าจะมีงานแถลงข่าวที่บริษัท ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องอะไร ต้องรีบเข้าไปดูก่อน อ๋อ ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ขับรถดีๆนะครับ ฮัลโหลรุธแกยุ่งอยู่หรือเปล่า คือวันนี้ที่บริษัทมีงานแถลงข่าวเหรอ มีข่าวแบบนี้ด้วยเหรอ ขอบใจมาก ครับแม่
พ่อหายไปเหรอครับ คุณแม่เป็นไงบ้างครับคุณแม่ เงินหมด หรือว่าบอลเพิ่งปล่อยตัวมาล่ะ คุณแม่ไม่คิดว่าผมเป็นห่วงคุณแม่บ้างเหรอครับ เหรอ ไม่ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้มีการประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นหรอกนะ คุณแม่คะอ่ะนึกว่าพี่ไม่มาแล้วสิอีก นี่ทำไมพูดแบบนี้ มีฉันคนเดียวนั่นแหละที่เป็นห่วงคุณแม่ ถ้าฉันอยู่อะนะ เรื่องแบบนี้คงไม่เกิดหรอก เลิกประจบคุณแม่ได้แล้ว ลืมไปแล้วเหรอว่าคุณแม่ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นใหญ่ของเรื่องเวลาอีกแล้วอะประจบไปก็ไม่มีประโยชน์ อะไร คุณแม่คะไหนคุณแม่บอกว่าอยากจบเรื่องข่าวแล้วคุณแม่จัดงานแถลงข่าวทำไมอะ บางเรื่องเราควรจะเงียบ แต่บางเรื่องเราควรจะตะโกนออกไปให้มันดังที่สุด ถ้าฉันเอาแต่เงียบ แล้วปล่อยให้ข่าวออกไปว่าฉันโกงบริษัทนี้มา แกคิดว่าพรุ่งนี้ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นจะเป็นยังไง ถ้ายังมีข่าวบ้าๆแบบนี้ออกมา พวกนักลงทุนจะไว้ใจเราได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณแม่มีหลักฐานที่จะบอกทุกคนว่าเอเชียนฟู้ดเป็นของเราตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ ไม่มี ฉันไม่มีอะไรทั้งนั้น ถ้าคุณแม่ไม่มีหลักฐานแล้วคุณแม่แถลงข่าวทำไมอะ เพราะสิ่งที่ฉันจะเอามาแถลงข่าวในวันนี้ มันเป็นยิ่งกว่าหลักฐาน ฟางคะแย่แล้วค่ะ กรุณาให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่ด้วยครับ ทำไมเราต้องอำนวยความสะดวกให้กับคนที่จะเข้ามารังแกพวกเราด้วยล่ะ พี่นักข่าวคะเดี๋ยวเชิญรอที่ห้องแถลงข่าวดีกว่าค่ะนะคะ พวกแกกล้าดียังไงเนี่ย ถึงพากันมาที่นี่ วันนี้เรามีแถลงข่าว ถ้าเกิดความเสียหายกับภาพและธุรกิจของเรา พวกแกรับผิดชอบไหวไหม ผมว่าพวกคุณน่าจะเปลี่ยนคำถามว่าทางเลิศวรากรุ๊ปอะจะรับผิดชอบต่อความถูกต้องในเรื่องนี้อย่างไรมากกว่านะครับ แกเป็นใครเนี่ยฮะ ด็อกเตอร์พันเทพ สวัสดีครับคุณนางกาบ เอรินสั่งมาเหรอที่ฉันถามอย่างนี้เพราะว่าคุณเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย แต่ที่คุณเข้ามาวุ่นวาย จะให้คิดเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจาก คุณกำลังช่วยใครอยู่ คุณเอรินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยครับ ส่วนตัวผมเองอะผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทาง DSI ด้วย ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วมาทำไม ก็เพราะว่าคดีเนี้ยฝ่ายหนึ่งคือผู้มีเงินมีอำนาจ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเพียงแค่ประชาชนธรรมดา ท่านรัฐมนตรีก็เลยมอบหมายให้ผมดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะท่านกลัวว่าประชาชนจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ คุณรู้ใช่ไหมว่าพวกเราเป็นใคร แค่คุณแม่โทรหาท่านรัฐมนตรี คุณก็อาจจะต้องออกจากไอ้ตำแหน่งห่วยๆนี่นะ แต่ว่าตำแหน่งห่วยๆเนี่ยมันก็สามารถเพิกถอนใบอนุญาตหลายๆอย่างของทางเลิศวราได้นะครับ ฉันเข้าใจความเป็นห่วงของท่านรัฐมนตรีนะ แต่อย่าทำให้เรื่องเข้าใจผิดเนี่ยมาทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลย ผมว่าจะเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ยปล่อยให้เจ้าหน้าที่เป็นฝ่ายตรวจสอบหลักฐานดีกว่านะครับ จะต้องทำให้มันยุ่งยากทำไม ในเมื่อคนที่เป็นหลักฐานอยู่ที่นี่แล้ว ในเมื่อสังคมสงสัยในอดีต ฉันก็จะให้คนที่ตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีที่สุด มาเป็นคนตอบคำถามนี้เอง
คุณครับ คุณนิพัฒน์หรือเปล่าครับ คุณเป็นใคร ผม เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณนิพัฒน์ไม่สะดวกที่จะคุยตอนนี้ เอาไว้ถ้าหากว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไร ไว้ถามตอนในงานแถลงข่าวกันแล้วกันนะคะ เจน คุณลินมาทันเวลาพอดีเลยค่ะ ยังไม่เริ่มงานแถลงข่าวใช่ไหม ยังค่ะ พอดีว่าที่ปรึกษารัฐมนตรีอะค่ะ พา DSI มาจะขอค้นบริษัทนะคะ คุณพันเทพ อ๋อแล้วก็คุณท่านพาผู้ชายที่ชื่อนิพัฒน์มาด้วยนะคะ น่าจะแถลงข่าวเรื่องนั้นนะคะ พี่กุลถ้างั้นหาข้อมูลของคุณนิพัฒน์ให้หน่อย ค่ะ ดีแล้ว ที่นายยอมรับข้อเสนอของฉัน คุณจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับผมใช่ไหม ออกไป ออกไปจากบ้านฉัน ฉันไปแน่ ถ้านายรับผิดชอบสิ่งที่นายทำ นายจะต้องไปงานแถลงข่าวกับฉัน แล้วบอกว่าทั้งหมดมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด นายขายบริษัทให้ฉันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ถ้านายทำตามที่ฉันบอก ฉันจะให้เงินนายก้อนหนึ่ง ที่ทำให้ครอบครัวของนายสบายไปทั้งชาติ แน่นอน ถ้านายทำตามที่ฉันบอก จบงานแถลงข่าว ฉันจะจ่ายเงินให้นายทันที แต่ถ้าไม่ หรือคิดทำอะไรนอกเหนือไปจากนั้น บอกลาครอบครัวนายได้เลย เป้าเอาไปห้ามไม่ให้ใครเจอนายนิพัฒน์เด็ดขาด ครับคุณท่าน ผมอยากจะคุยกับคุณนิพัฒน์ครับ นายนิพัฒน์กำลังเตรียมตัวแถลงข่าว ผมคงไม่คุยด้วยไม่ได้ครับ คุณทราบใช่ไหมครับ ว่าผมเป็นใคร ก็พอทราบว่าคุณเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมก็เลยให้คุณคุยกับนายนิพัฒน์ไม่ได้ไงครับ ถ้าคุณคิดว่าขวางผมได้อะก็ลองดู คุณนิพัฒน์อยู่ไหน ผมคงบอกอะไรคุณไม่ได้ครับ บอกผมมาเดี๋ยวนี้
ว่าคุณนิพัฒน์อยู่ไหน ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแถลงข่าวแล้วนะครับ ผมว่าถ้าเกิดคุณมีคำถามอะไร ผมว่ารอไปถามในห้องแถลงข่าวดีกว่าไหมครับ พันเทพสวัสดีค่ะ ผมขอโทษด้วยนะครับที่วันนี้ผมไม่ได้แจ้งคุณก่อน ไม่เป็นไรค่ะ จริงๆทางเราก็ต้องขอบคุณคุณพันเทพเหมือนกัน ที่มาแจ้งข้อเท็จจริงให้เราได้ทราบ ก่อนที่จะมีการประชุมผู้ถือหุ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ดูคุณมั่นใจว่าข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องจริง แล้วคุณพันเทพคิดว่าเป็นเรื่องจริงเหรอคะ คิดว่าน่าจะใกล้เวลาแล้ว เชิญฟังท่านประธานแถลงข่าวพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาในวันนี้ ดิฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากค่ะ เพราะว่าทุกท่านคงสงสัยอยู่แล้วนะคะว่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข่าวที่ออกมาว่าเลิศวรากรุ๊ปเติบโตมาได้เพราะการโกงคนอื่นมาจริงหรือเปล่า เรื่องนี้นะคะคนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดก็คือผู้ก่อตั้งเลิศวรากรุ๊ปนั่นก็คือคุณแม่ขอเชิญคุณแม่ค่ะ ดิฉันตัดสินใจอยู่นาน ว่าจะจัดงานแถลงข่าววันนี้ดีไหม ไม่ใช่เพราะว่าข่าวที่ออกมามันเป็นความจริง แต่เพราะเรื่องนี้มันจะเกี่ยวโยงกับบุคคลที่อยู่ในรูปภาพนี้ด้วย และแน่นอนทุกคำตอบของดิฉันย่อมส่งผลกระทบต่อคนอื่นด้วย และคุณนิพัฒน์รวมไปถึงครอบครัวของเขาก็ย่อมได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน พ่อขอโทษนะ ที่ผ่านมา พ่อทำให้แพนกับแม่ต้องลำบาก พ่อ นี่พ่อลำบากอะไรครับพ่อ พวกเราไม่เคยลำบากเพราะพ่อเลยนะครับ ผมภูมิใจในตัวพ่อมากๆเลยนะครับและผมก็ดีใจ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อครับครับแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับแม่พ่อน่าจะไปเดินเล่นนอกบ้านเนี่ยได้เวลาแล้วครับ แม่ใจเย็นๆก่อนนะครับพ่ออยากทำให้ลูกภูมิใจ แต่ความจริงก็คือความจริง ดิฉันจึงต้องบอกกับทุกท่านว่า ดิฉันเป็นเจ้าของบริษัทเอเชียนฟู้ดที่ทุกท่านนั่งกันอยู่ตรงนี้ ส่วน มีอะไรกัน คุณ ครับ นิพัฒน์ มีอะไรครับ คุณท่านครับ คุณท่านครับ นายนิพัฒน์โดดตึกลงมาครับ ฮะผมคิดว่าผมกำลังฝันอยู่
มันเป็นฝันร้ายที่ผมอยากให้ใครก็ได้ ช่วยทำให้ผมตื่นที คนที่ควรตาย คือพวกมันไม่ใช่หรอ พวกเลิศเวลาต้องอับอายที่ทุกคนรู้ความจริง จนไม่อยากที่จะอยู่บนโลกนี้ แต่ทำไม คนที่ตาย ถึงกลายเป็นพ่อ มาทำไมอ่ะ ฉันมาหาพ่อ มาหาพ่อ มาหาพ่อตอนที่พ่อไม่อยู่แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร ฉันรู้ว่าแกเสียใจนะแพน แต่ฉันก็มีเหตุผลของฉัน เหตุผลหรือข้ออ้างกันแน่พี่ พี่มีข้ออ้างที่จะไม่กลับมาเจอพ่อ ไม่จะมาเจอพวกเรา แต่พี่รู้ไหมว่าพ่อไม่เคยมีข้ออ้างที่จะลืมพี่เลย พ่อคิดถึงพี่อยู่ตลอดเวลา พ่อกำรูปใบนี้จนลมหายใจสุดท้ายของพ่อ แต่พี่ก็ทิ้งพวกเราไปตั้งแต่วันนั้น เพราะฉะนั้นคนเนรคุณอย่างพี่ไม่มีสิทธิ์มากราบพ่อ แกคิดว่าฉันอยากเรียนที่อเมริกาเหรอแพน แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่าพ่อกับแม่ลำบากแค่ไหน ฉันไม่ได้อยากเป็นนะด็อกเตอร์ ฉันไม่ได้อยากได้ตำแหน่งผู้ช่วยที่ปรึกษารัฐมนตรีอะไรนั่น แต่ที่ฉันต้องทำอ่ะเพราะอะไรแกรู้ไหม เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราสู้กับไอ้พวกเลิศวลาได้ไง ตอนนั้นที่แม่โทรหาฉันเรื่องบริษัทของพ่อที่ถูกพวกมันโกงไป สิ่งเดียวที่ฉันคิดได้ สิ่งแรก ก็คือฉันต้องมีอำนาจ ถ้าพวกเราไม่มีเงิน เราก็ต้องมีอำนาจ อำนาจงั้นเหรอแล้วหลังจากนี้พี่ทำไงต่อ พี่จะลาออกไหมเพราะตอนนี้พ่อเองก็ไม่ได้อยู่แล้วอะพี่ไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจของพี่ไปต่อสู้พวกมันแล้วไง หรือว่านี่เป็นแค่เหตุผลที่เป็นข้ออ้างโง่ๆเพื่อต้องการชุบตัวลูกทรพีอย่างพี่ให้เป็นลูกกตัญญูอย่างนั้นเหรอ ฉันทำทุกอย่าง เพื่อล้างแค้นให้พ่อ แกตอบฉันมาสิ แกทำอะไร แกทำอะไร ฉันหาหลักฐาน จนกระทั่งฉันสามารถที่จะเปิดโปงพวกมันได้ ฉันรอมา20 ปีเพื่อเปิดโปงพวกมัน แต่คนที่ไม่ทำอะไรเลยอย่างแกต่างหาก ที่มันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ หลักฐาน หลักฐานทุกอย่าง นี่ที่ข่าวหลุดออกไปกับเรื่องรูปของพ่อ มันคือฝีมือพี่เหรอ ใช่ไหมมันคือฝีมือพี่ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ฉันเป็นคนส่งข่าวไปให้นักข่าวมันเปิดโปงพวกมันเองนี่พี่หรือทำอะไรอยู่พี่รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยคิดว่าที่ผ่านมาคนอย่างผมไม่อยากล้างแค้นพวกมันเหรอไม่อยากเป็นตายพวกมันเหรอผมเข้าไปทำไงให้พวกมันเพราะผมเองก็อยากล้างแค้นให้พ่อแต่ผมไม่ทำเพราะอะไรอะถ้าผมทำพ่อต้องมาตายแบบนี้ไงพี่จะว่าอะไรผมก็ได้นะพี่จะว่าผมอ่อนแอพี่จะว่าผมขี้ขลาดที่ไม่กล้าสู้พวกมันก็ได้ถ้ามันทำให้พ่อยังอยู่พี่พูดมาได้เลยเข้าใจไหมพี่เข้าใจไหมผมถามว่าเข้าใจไหมแกก็มีวิธีของแกฉันก็มีวิธีของฉันนิพัฒน์เป็นเพื่อนกับดิฉันมาหลายสิบปี เขาเป็นเพื่อน เป็นหุ้นส่วนเอเชียนฟู้ดคนแรกของดิฉัน การที่ต้องเห็นเขาจากไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้ มันเป็นอะไรที่ แล้วข่าวที่ออกมาว่าเขาถูกคุณอังกาบโกงบริษัทไป หรือว่าจะเป็นสาเหตุที่เขาฆ่าตัวตาย เพื่อต้องการให้ทุกคนได้รู้ความจริงหรือเปล่าคะถ้าไม่เป็นเพราะว่าเขาป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมเขาก็คงจะไม่พูดอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ คุณนิพัฒน์เป็นโรคสมองเสื่อมเหรอคะคือจริงๆแล้วแม่ก็ไม่ได้อยากบอกเรื่องนี้ให้กับทุกคนหรอกนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณอานิพัฒน์ก็จากไปแล้วด้วยความที่คุณอานิพัฒน์เป็นโรคสมองเสื่อมเนี่ยนะคะก็เลยคิดว่าตัวเองยังเป็นเจ้าของเอเชียนฟู้ดอยู่ที่เราจัดงานแถลงข่าวก็เพื่อที่จะบอกเรื่องนี้แหละค่ะและที่ฉันไม่ให้เขามาที่นั่นเขาก็คง แม่คุณแม่พูดแบบนี้สิครับไม่ใช่ความผิดแม่เลยนะครับ อากูลช่วยอะไรแม่อย่างได้ไหมแม่อยากจะตั้งมูลนิธิช่วยคนเป็นโรคสมองเสื่อมเพื่อทำบุญให้กับนิพัฒน์เขาฝากลูกดูให้แม่ด้วยนะ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวการกับพี่กูลจะจัดการเรื่องนี้เองค่ะเราเองก็ไม่ได้อยากเสียคนดีๆอย่างคุณอานิพัฒน์ไปอีกนะคะ คุณแม่ที่สุดยอดจริงๆนะครับเพียงเราบอกว่านานิพัฒน์นั่นสมองเสื่อมแค่นี้เราจะพูดอะไรก็ได้ละพวกผู้ถือหุ้นคนอื่นๆแล้วว่ายังไงบ้างวันนี้คงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมค่ะคุณแม่ถึงแม้ว่านางเอรินมันจะบอกผู้บริหารว่ามันเป็นคนถือหุ้นใหญ่นะคะแต่ถ้ามันไม่มีอำนาจในการบริหารมันก็เท่านั้นนะคะเราก็ทำให้มันเหมือนกับคนพิการที่มีชีวิตแต่ทำอะไรไม่ได้ไงฉันไม่ได้ดื่มของพวกนี้มาหลายปีแล้วแต่วันนี้ฉันจะดื่มให้นายอย่าโกรธกันเลยนะนิพัฒน์ฉันรู้ว่านายรักเอเชียนฟู้ดมากอย่าห่วงหลังจากนี้ฉันจะดูแลบริษัทที่นายก่อตั้งขึ้นมาให้มันยิ่งใหญ่จนนายต้องดีใจที่มันอยู่กับฉันเลยล่ะคุณนั่นครับนายนิพัฒน์โดดตึกลงมาครับ
ห้ามใครเข้าไปในห้องนั้นเด็ดขาดแม่ไม่เข้าใจอ่ะทำไมพ่อแกทำอย่างนี้เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วพ่อแกลืมทุกอย่างลืมแม่ลืมลูกแต่กลับไม่ลืมพวกมันอ่ะทำไมทำไมผมภูมิใจในตัวพ่อมากๆเลยนะครับและผมก็ดีใจ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อครับ ผมดีใจจริงๆนะครับพ่อ เ
ฉันทำทุกอย่าง เพื่อล้างแค้นให้พ่อ แกตอบฉันมาสิ แกทำอะไร แกทำอะไร พันเทพ ตอนแรกฉันก็ไม่รู้ว่า คนที่ชื่อพันเทพเนี่ยเป็นใคร อยู่ๆชื่อนี้มันก็ดังขึ้นมาในหัวของฉัน มารับผ้าเหรอครับ ไง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะนิพัฒน์ คุณรู้จักผมด้วย มีอยู่2 เหตุผลที่นายจำฉันไม่ได้ 1. นายเป็นโรคสมองเสื่อมอย่างที่ฉันได้ข้อมูลมาจริงๆ กับนายกำลังเล่นละครตบตาฉัน อากาศครับ พ่อแกลืมทุกอย่างลืมแม่ ลืมลูก แต่กลับไม่ลืมพวกมันอะ ไม่ใช่แค่พ่อไม่ลืมพวกมัน แต่พวกมันเป็นคนที่ทำให้พ่อต้องตาย คือเรามีเวลาน้อยค่ะ ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ทุกท่านคงได้ยินข่าวลือที่ว่าคุณเอรินได้กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทเราไปแล้ว ดิฉันขอบอกว่าข่าวลือนั้นน่ะเป็นเรื่องจริงค่ะ ซึ่งทางดิฉันและคุณแม่ก็เป็นห่วงมากนะคะ แต่ทางเดียวที่จะทำให้หุ้นของพวกท่านเกิดผลกระทบได้น้อยที่สุด นั่นก็คือพวกท่านต้องให้พวกเราบริหารเวลาต่อค่ะ ผมไม่รู้นะครับว่าคุณเอรินจะโทรหาพวกคุณหรือเปล่า แต่นี่ไม่ใช่การขอร้อง ถ้าทุกคนอยากให้หุ้นของทุกคนเนี่ยอยู่อย่างปกติสุข ก็ทำตามที่พวกเราต้องการ คุณลินคะคุณลิน คุณการกับคุณกูลนัดผู้ถือหุ้นมาก่อนเวลาค่ะ แล้วหายเข้าไปข้างใน ไม่รู้ว่า2 คนนั้นน่ะ จะคุยอะไรกับผู้ถือหุ้นหรือเปล่านะคะ แล้วคุณแม่ล่ะ รออยู่ในห้องรับรองค่ะ คงรอให้อะไรพร้อมก่อนน่ะคุณลินจะไปไหนอะคะ ห้องประชุมทางนี้นะคะคุณลิน พร้อมแล้วใช่ไหม หมายถึงอะไรพร้อมเหรอคะคุณแม่ ถ้าคุณแม่หมายถึงที่ให้คุณกูลกับคุณการไปล็อบบี้ผู้ถือหุ้นคนอื่นๆ เพื่อให้เลือกคุณแม่เป็นประธานบริหารต่อลินคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วค่ะ แล้วไม่ดีหรือยังไงทำแบบนี้มันดีต่อทั้งตัวฉันแล้วก็ตัวเธอ เธอเองก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ส่วนฉันก็ยังมีอำนาจบริหาร
บรรดาผู้ถือหุ้นเขาจะได้ไม่ตกใจพากันขายหุ้นทิ้ง เพราะต้องฝากชีวิตไว้ในมือของเธอ คุณแม่คะ มีคนฝากของมาให้คุณแม่ค่ะ อังกาบเขาเอาบริษัทของผมไป ผมถูกบังคับให้รับผิด รินเจอกระดาษแผ่นนี้ ในห้องที่คุณนิพัฒน์กระโดดลงมา แล้วยังไง คิดว่าคนจะเชื่อกับไอ้ข้อความที่ไอ้คนเป็นโรคสมองเสื่อมมันเขียนอย่างนั้นเหรอ รินเชื่อค่ะ เพราะคุณแม่คงขู่คุณนิพัฒน์จนเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพื่อที่จะบอกทุกคนว่าคุณแม่เป็นคนเอาทุกสิ่งทุกอย่างจากเขาไป เขาเลยใช้ความตายเป็นเครื่องยืนยันความบริสุทธิ์จากตัวเขา แต่ก็จริงอย่างที่คุณแม่ว่าค่ะ แค่กระดาษใบเดียว มันคงพิสูจน์อะไรไม่ได้ แต่รินคิดว่ามันจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขไปสู่ความลับที่คุณแม่ปิดเอาไว้ค่ะ แกต้องการอะไร ให้เวลาแล้วทำไมคุณแม่ยังไม่มาอีกเนี่ย คุณประจิน จะต้องให้เรา2 คนออกไปตามคุณแม่เองเลยไหมครับ คุณการคะ คุณท่านแย่แล้วค่ะ คุณแม่คะ คุณแม่ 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 คุณแม่ไปไหนครับคุณแม่ คุณแม่ จะทำอะไรคุณแม่ฮะ เปล่านะคะลินไม่ได้ท ผมว่าพาคุณท่านส่งโรงพยาบาลก่อนดีกว่าครับ ครับ คุณแม่ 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 คุณแม่ไหวไหมครับคุณแม่ แม่ครับค่อยๆครับ ไม่ต้องแม่ครับอึ๊บแม่ช่วยครับรถเข้ามาแม่ครับ เร็วๆ ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะนี่โอ๊ยแกจะฆ่าทุกคนในเรื่องเวลาเลยยังไงอะคะ ฟาดิดาดิดาดาหากมีเงินทองกองเอาไว้ให้ตัวฉันได้จับจ่ายหากมีเงินทองกองเอาไว้ฉันก็พร้อมจะจับจ่ายหากมีสิ่งไหนที่ถูกใจฉันก็พร้อมจะจับจ่ายไม่ว่าอะไรอยากเงินแค่ไหนเงินนั้นก็พร้อมจะบรรดาล